สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติจ้าซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกปีค่ะหลังจากการเฉลิมฉลองปีใหม่ที่มีชีวิตชีวาก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้มีวันแห่งความสุขเป็นของตัวเองทุกคนเคยมีประสบการณ์ในวัยเด็กและอาจได้เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กเชื่อกันว่าหากพบความสุขในวันเด็กลูกๆหลานๆก็จะมีความสุขในวันพิเศษนี้ทุกปีเช่นกันแม้ว่าจะจัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นแต่การที่เด็กๆมีวันหยุดเพื่อเฉลิมฉลองความสุขของตัวเองจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเป็นแสงสว่างนำทางให้พวกเขามองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตค่ะวันเด็กในแต่ละปีเด็กๆจะได้รับข้อความจากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและข้อความจะแตกต่างกันไปในแต่ละปีเพื่อให้เป็นคำสอนและแรงบันดาลใจสำหรับเด็กที่กำลังจะเติบโตมาเป็นกำลังของชาติในอนาคตค่ะคำขวัญวันเด็กปี 2568 นี้คือทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองจะเห็นได้ว่าคำขวัญในแต่ละปีมักจะสอดแทรกข้อคิดเตือนใจให้เด็กๆและเยาวชนเสมอทั้งนี้ก็เพื่อให้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมอีกทั้งยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะทุกคนไปชมความสุขสนุกของเด็กๆกันนะคะ